ำปีละครั้งเหรอเขาบอกไกลๆมาตารางมาว่าไปไหนบ้างจะได้เลือกเขาเป็นทีมซ่อมข้างหลังอ่ะนะ ไม่ได้โดนลาก อืมเตรียมพร้อมเล่นน้ำอย่างเนี้ย เตรียมแล้วครับ ไหวหรือเปล่า ไหว น้ำมันเย็นนะ สบายอยู่แล้วหนูก็เคยลงน้ำเย็น ที่ไหน ซาเวน ใช่เหรอพี่ไม่คิดเป็นน้ำอุ่นไม่ใช่เหรอ ที่น้ำอุ่นกับน้ำเย็น เหรอ ตรงน้ำเป็นน้ำอุ่นแล้ว แต่ผมเชื่อคุณเพราะคุณเคยลงคลองมะเดื่อกับผมแล้วใช่ไหมคุณจำได้ไหมที่ไหนคลอง โอ้ลงไปแล้วครับ พี่มาเลย รอตรงนี้กัน ไม่ ต ต้ ร อง งนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวรถจะไปจมอยู่ในน้ำ เขาติดอะไรอ่ะมันไอ้คันเขียวลงไปอีกแล้ว เดี๋ยวคงลงมาดูเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นคงสงสัยเหมือนกันเขาเดินเท้าเปล่าเลยอะ สงสัยขับรถสงสัยขับรถไม่ได้ใส่รองเท้ามา จะลงไปดูกับเขาเหรอ เราปาตะโกนถามน้องเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ได้ ก็เปิดกระจกแล้วก็บอก ขึ้นไม่ได้เลยอยากจะขึ้นตรงนี้ ต้องขึ้นดอก โอ้รถมันติด เราติด ไม่ใช่รถมันติดในคันขาวนั่นแหละ เขาเห็นละ เป็นยังเบิ้ลเลยเนี่ย จะไปดู ไปแล้วเพื่อนไปช่วยแล้วได้แล้วขึ้นได้แล้วน้ำล้างเท้าโอ้ยน้ำขึ้นมาโดนหน้านะดินเนี่ย
โอ้โห จะหาเงินเจอไหมดูแล้วมันเป็นน้ำโคลนแต่ทำไมป๊าป๊ายกแขนขึ้นมาแล้วมันเป็นน้ำเปล่า พี่ๆลงมาช่วยบ้าง ๆถอดรองเท้าลงไปบอกก่อนตัวอะไร เดี๋ยวเราเข้ามาแม่กับเต้รถเอียงสภาพไปนี่เลยรถเอียงนะคะรถเอียงเบาะเลื่อนลงมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ใช่ครับผมก็ดันไม่ไหวอะพ่อไปไหน กลับมา จะผูกกับต้นไม้เหรอครับ ให้รถไปอยู่กับต้นไม้เหรอครับ โอเคค่ะนะครับเห็นแล้วนะครับ ไปบ้านล้างรถ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปตรงนู้นเราคงขึ้นไม่ได้นะ มีวินนี่มันช่วยจริงๆเลยนะเนี่ย แต่เขาจะไปกันเลยเอาวินออกได้ไหมอ่ะ Are you go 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 this is your home go go this is my home not your home go go เนี่ยต้องล้างรถดิพ่อ สุดยอดมนุษย์ครับ เก่งไปเลยใช่ไหม ใช่ป๊าป๊า ถ่ายไว้หน่อย ถ่ายไว้หน่อย อยู่กลางนี่เลย นี่เป็นไงตกใจไหมน้อง ตกใจมากเลยอยากจะลงจากรถแล้วให้ป๊าลงไปคนเดียว ใช่ไหมเจ๊แปน ใช่ป๊าป๊า ดีนะที่เรามีวิน ป๊าดูต้นน้ำเบื่อยัง ยัง บอกยัง เดี๋ยวลงไปได้กัน2 คนพร้อม เย้ย่า ยอดน้ำก็ลึกพอประมาณนะคะ ลงมาจากตรงนั้นค่ะ สูงและชันมาก